มีโซลาร์เซลล์ค่ะเอาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่เพื่อมาใช้งานค่ะแล้วก็ตั้งเวลาการรดน้ำทุกๆ3 ชั่วโมงโดยไทม์เมอร์ค่ะแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้กำลังทำอะไรครับออกแบบตอนนี้กำลังทำยนต์เก็บผักครับมีอะไรบ้างอธิบายในภาพได้ไหมครับมีล้อมีตัวแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์มันทำงานยังไงครับอันนี้มันจะเดินไปตามร่องครับแล้วมันก็จะเก็บผักครับเรื่องผลิตปุ๋ยคอกอัดเม็ดค่ะเราจะนำปุ๋ยไปใส่ข้างในนี้แล้วก็ให้มันผสมใส่ปุ๋ยกับน้ำเข้าไปอัตรา2:1แล้วก็ค่อยๆผสมกับน้ำไม่ได้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะอันนี้ที่ผสมปุ๋ยอันนี้เป็นเครื่องยนต์โอเคเยี่ยมมากชาร์จแบตเตอรี่สูบจ่ายพลังจ่ายพลังงานก็เนี่ยปั๊มน้ำทำงานครับผมเกี่ยวกับปั๊มน้ำที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับไปพูดมามันก็คงตัวเองนะโอเคถูกต้องขอบคุณนะวันนี้ครับผมชื่อกฤษดามากลางนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียนหลักสูตรเรื่องพื้นฐานการใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับผมชื่อนายรัตนจันทร์สายครับว่าผมคือนายกันพงศ์เสียง อันนี้ก็ทำขวดครับฝึกทำขวดแบบภาพ 3D เป็นแบบกระจกครับ ก็เช็คโครงสร้างว่าโมเดลมันสมบูรณ์ไหมอย่างเช็คดูว่ามีส่วนไหนต้องปรับปรุงไหม